ลูกชายพญานาคกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ริมป่าลึกอาศัยลำห้วยและหนองน้ำเป็นที่พึ่งพิงชีวิตผู้คนในหมู่บ้านต่างอยู่กันอย่างเรียบง่ายทำนาหาปลาเลี้ยงชีพตามวิถีบรรพชนในหมู่บ้านนั้นมีผัวเมียคู่หนึ่งฝ่ายผัวเป็นชายขยันอดทนซื่อสัตย์ต่อครอบครัวฝ่ายเมียเป็นหญิงใจดีรักลูกยิ่งกว่าชีวิตทั้งสองมีลูกชายเพียงคนเดียวเป็นดั่งแก้วตาดวงใจเด็กชายผู้นั้นยังเล็กนักดวงตาใสบริสุทธิ์เติบโตท่ามกลางอ้อมกอดแห่งความรักพ่อแม่ไม่เคยปล่อยให้ลูกอดแม้ตนเองจะลำบากเพียงใดหากมีข้าวเพียงถ้วยเดียวก็แบ่งให้ลูกก่อนเสมอแต่แล้ววันหนึ่งความสงบของหมู่บ้านก็เริ่มสั่นคลอนโรคร้ายประหลาดเริ่มแพร่ระบาดคนที่แข็งแรงกลับล้มป่วยผู้เฒ่าผู้แก่ล้มตายลงทีละคนเสียงร่ำไห้ดังทั่วหมู่บ้านทั้งกลางวันและกลางคืนผัวเมียคู่นั้นพยายามช่วยเหลือเพื่อนบ้านหายาหาน้ำสมุนไพรจากป่าแต่โรคร้ายกลับไม่ปราณีใครเลยไม่นานนักเสียงลือเริ่มแพร่ไปทั่วว่าผู้ใดอยู่ต่อผู้นั้นอาจไม่รอดผัวเมียเริ่มหวาดหวั่นไม่ใช่เพราะกลัวตายแต่เพราะกลัวว่าลูกชายเพียงคนเดียวจะต้องจากไปก่อนวัยอันควรคืนหนึ่งใต้แสงตะเกียงริบหรี่ทั้งสองนั่งมองหน้ากันเงียบงันเสียงไอของคนป่วยดังมาแต่ไกลความตายเหมือนคืบคลานเข้ามาใกล้ทุกทีในที่สุดฝ่ายผัวก็กล่าวเสียงหนักแน่นว่าเราอยู่ต่อไม่ได้แล้วหากอยู่ลูกเราจะไม่มีอนาคตฝ่ายเมียน้ำตาคลอแต่ก็พยักหน้าเห็นด้วยต่อให้ต้องลำบากขอเพียงลูกได้มีชีวิตรอดเช้าวันถัดมาพวกเขาจึงเก็บข้าวของเพียงเล็กน้อยห่อข้าวแห้งเสื้อผ้าเก่าอุ้มลูกชายออกจากหมู่บ้านโดยไม่รู้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของพวกเขาอย่างไม่มีวันหวนกลับผัวเมียอุ้มลูกชายออกจากหมู่บ้านยามนั้นแสงแดดยังอ่อนทว่าในใจกลับหนักอึ้งดังก้อนหินพวกเขาไม่หันกลับไปมองบ้านเรือนอีกเลยเพราะรู้ดีว่าหากหันกลับความลังเลอาจทำให้ไม่อาจก้าวต่อได้เส้นทางที่เลือกคือทางป่าลึกไม่มีใครรู้ว่าปลายทางอยู่ที่ใดรู้เพียงอย่างเดียวว่าต้องหนีให้ไกลจากโรคร้ายให้ได้วันแรกการเดินทางยังพอทนข้าวแห้งที่ห่อมาจากบ้านยังพอประทังชีวิตเด็กชายเดินสลับกับให้พ่ออุ้มแม่คอยเช็ดเหงื่อปลอบลูกให้ไม่กลัวแต่เมื่อวันที่2มาถึงข้าวเริ่มร่อยหรอน้ำในกระบอกแห้งขอดแดดแรงขึ้นป่าลึกก็เงียบงันจนน่าหวาดหวั่นเสียงท้องร้องดังขึ้นเป็นระยะเด็กชายเริ่มอ่อนแรงดวงตาที่เคยสดใสเริ่มหม่นลงฝ่ายเมียมองลูกด้วยหัวใจแทบแตกสลายพร้อมพูดกับลูกว่าลูกเอ๋ยอดทนอีกนิดนะแม่สัญญาว่าจะไม่ให้เจ้าตายกลางป่าเช่นนี้ฝ่ายผัวแม้จะอ่อนแรงแต่ยังฝืนยิ้มให้ลูกทั้งที่ขาของตนเองสั่นเทาคืนที่2พวกเขานอนใต้ต้นไม้ใหญ่มีเพียงผ้าขาดคลุมกายเสียงสัตว์ป่าหอนดังรอบด้านความกลัวเกาะกินหัวใจยิ่งกว่าโรคร้ายในหมู่บ้านเสียอีกเช้าวันที่3ทั้ง3แทบไม่มีแรงลุกเด็กชายเริ่มร้องไห้เพราะความหิวน้ำตาไหลผสมกับฝุ่นดินผัวเมียมองหน้ากันอย่างสิ้นหวังในใจเริ่มถามตนเองว่าเราตัดสินใจถูกแล้วหรือที่พาลูกมาพบความตายเร็วยิ่งกว่าเดิมเมื่อก้าวต่อไปอีกไม่นานป่าทึบค่อยๆเปิดออกปรากฏเป็นหนองน้ำกว้างน้ำใสสงบราวกับไม่เคยรู้จักความทุกข์และที่ริมหนองนั่นเองสิ่งที่ไม่ควรมีกลับปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาเมื่อทั้ง3เดินพ้นนาวป่าทึบภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้แทบไม่เชื่อสายตาหนองน้ำกว้างใหญ่น้ำนิ่งใสราวกระจกลมเย็นพัดเอื่อยๆกลิ่นโคลนและสาหร่ายอ่อนๆลอยมาทำให้ความรู้สึกสงบผิดกับความโหดร้ายของโลกภายนอกแต่สิ่งที่ทำให้ผัวเมียถึงกับหยุดเท้าคือที่ริมหนองนั้นมีไก่ป่าต้มสุกวางอยู่ในถาดไม้ข้างกันมีปลาปิ้งหอมกรุ่น
ควันยังลอยเอื่อยๆราวกับเพิ่งมีใครนำมาวางไว้ไม่นานเด็กชายตาโตท้องร้องเสียงดังจนแทบกลบความเงียบน้ำลายเต็มปากฝ่ายเมียรีบดึงลูกเข้ามาใกล้สีหน้าซีดเผือดอย่าเพิ่งเข้าไปของกินแบบนี้มาได้อย่างไรในป่าลึกฝ่ายผัวเองก็ขมวดคิ้วใจหนึ่งหิวจนตาลายแต่อีกใจเต็มไปด้วยความระแวงหรือจะเป็นของใครทำตกไว้หรือเป็นของที่มีอาถรรพ์ความเงียบปกคลุมมีเพียงเสียงลมพัดผิวน้ำคล้ายมีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเด็กชายเริ่มร้องไห้เสียงสั่นเครือพ่อแม่ผมหิวเหลือเกินผัวเมียสบตากันหัวใจถูกบีบรัดความเป็นพ่อแม่กำลังถูกทดสอบอย่างหนักฝ่ายเมียพูดเสียงเบาถ้ามันมีโรคถ้ามันเป็นของต้องห้ามลูกเราจะเป็นอย่างไรฝ่ายผัวกำหมัดแน่นเหงื่อไหลทั้งที่ลมเย็นแต่ถ้าไม่กินลูกอาจไม่รอดคืนนี้ทั้งสองนั่งนิ่งมองอาหารที่อยู่ตรงหน้ามองลูกที่เริ่มหมดแรงแล้วมองหนองน้ำที่สงบงันเกินจริงในใจเริ่มเกิดคำถามนี่คือความเมตตาหรือกับดักของชะตากรรมและแล้วการตัดสินใจกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลผัวเมียยังคงนั่งอยู่ริมหนองอาหารวางอยู่ตรงหน้ากลิ่นหอมเย้ายวนจนแทบทำให้ลืมความหวาดกลัวเด็กชายนั่งซบบกแม่ตัวสั่นด้วยความหิวริมฝีปากแห้งแตกดวงตาเริ่มเลือนรางฝ่ายเมียลูบศีรษะลูกช้าๆน้ำตาหยดลงบนผมบางลูกเอ๋ยลูกยังเด็กอนาคตของเจ้ามันยังยาวไกลแม่ไม่อาจให้เจ้ามาตายที่นี่ได้ฝ่ายผัวหลับตาแน่นเสียงในใจดังขึ้นราวฟ้าผ่าหากของนี้มีโรคคนแก่เช่นเราก็สมควรรับกรรมแทนลูกเขาเอื้อมมือไปแตะไก่ต้มมือสั่นเทาหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาฝ่ายเมียรีบพูดขึ้นถ้าจะกินขอให้เราสองคนกินก่อนอย่าให้ลูกแตะต้องผัวพยักหน้าทั้งคู่มองหน้ากันเป็นครั้งสุดท้ายสายตาเต็มไปด้วยความรักและความกลัวที่ไม่มีคำพูดใดอธิบายได้พวกเขาจึงแบ่งอาหารผัวฉีกเนื้อไก่เข้าปากเมียหยิบปลาปิ้งมากัดคำเล็กๆทั้งที่ในใจสั่นไหวรสชาติอร่อยเกินคาดอิ่มเอมผิดกับความหิวโหยก่อนหน้าแต่ความอร่อยนั้นกลับแฝงความเย็นเยียบอย่างประหลาดไม่นานนักร่างกายเริ่มร้อนวูบวาบผิวหนังแสบร้อนราวถูกไฟลนลมหายใจติดขัดฝ่ายเมียร้องเรียกลูกเสียงสั่นลูกเอ๋ยถอยไปถอยไปผัวสุดเข่าลงจับอกตนเองแน่นเสียงครางต่ำดังขึ้นเด็กชายมองพ่อแม่ด้วยความตกใจน้ำตาไหลไม่หยุดพ่อแม่ทันใดนั้นผิวหนังของทั้งสองเริ่มเปลี่ยนกลายเป็นเกล็ดมันวาวแขนขาบิดงอร่างกายยืดยาวผิดมนุษย์เสียงน้ำในหนองเริ่มกระเพื่อมคลื่นเล็กๆแผ่ออกเป็นวงกว้างราวกับหนองน้ำกำลังตื่นขึ้นในพริบตาพ่อและแม่ก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปร่างของผัวเมียดิ้นทุรนอยู่ริมหนองเสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบแขนขาค่อยๆหลอมรวมลำตัวทอดยาวไปกับพื้นดินเกล็ดสีเขียวเข้มแวววาวค่อยๆปกคลุมร่างดวงตาที่เคยอ่อนโยนแปรเปลี่ยนเป็นดวงตานาคลึกและสงบเสียงน้ำในหนองดังซ่าราวกับรับรู้การกำเนิดของผู้มีสายเลือดเดียวกันเด็กชายกรีดร้องสุดเสียงพยายามวิ่งเข้าหาแต่แรงบางอย่างทำให้ขาอ่อนสุดเขาทำได้เพียงนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่นานร่างของทั้งสองก็สงบนิ่งเบื้องหน้าคือพญานาคสองตนลำตัวยาวใหญ่ขดอยู่ริมหนองพญานาคตัวผู้เงยหน้าขึ้นดวงตาที่มองลูกยังคงเป็นดวงตาของพ่อเต็มไปด้วยความรักและเจ็บปวดพญานาคตัวเมียเลื้อยเข้ามาใกล้เสียงของนางดังก้องในใจเด็กชายไม่ใช่เสียงที่หูได้ยินแต่เป็นเสียงจากหัวใจลูกเอ๋ยอย่ากลัวพ่อแม่เด็กชายน้ำตาไหลไม่หยุดพ่อแม่กลับมาเถอะผมไม่กินก็ได้ผมจะอดก็ได้พญานาคทั้งสองมองหน้ากันความจริงหนักหนายิ่งกว่าสิ่งใดการกระทำได้เกิดขึ้นแล้วไม่อาจย้อนคืนพญานาคตัวผู้กล่าวช้าๆว่า
นี่คือผลแห่งชะตาและบ่วงกรรมที่พ่อแม่ต้องรับไว้ทั้งสองค่อยๆเลื้อยลงสู่หนองเกลียวคลื่นแผ่ออกร่างใหญ่จมหายไปใต้ผืนน้ำเด็กชายวิ่งตามยื่นมือออกสุดแรงแต่สัมผัสได้เพียงความว่างเปล่าริมหนองเหลือเพียงเศษถาดไม้ก้างปลาและเสียงร้องไห้ของเด็กชายที่ดังสะท้อนอยู่ในป่าลึกหนองน้ำกลับมานิ่งสงบราวกับไม่เคยเกิดสิ่งใดขึ้นมีเพียงรอยคลื่นจางๆที่ค่อยๆเลือนหายไปกับสายลมเด็กชายนั่งอยู่ริมหนองดวงตาแดงช้ำเสียงสะอื้นเบาๆดังเป็นระยะเขาเรียกพ่อเรียกแม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ไม่มีเสียงตอบกลับแดดเริ่มคล้อยต่ำเงาของต้นไม้ทอดยาวลงบนผิวน้ำความหนาวเย็นแทรกซึมเข้าสู่หัวใจเล็กๆเด็กชายกอดเข่าตัวเองแน่นความหิวความกลัวและความโดดเดี่ยวถาโถมเข้ามาพร้อมกันเขาพยายามลุกขึ้นแต่ขาอ่อนแรงน้ำตาไหลจนมองอะไรไม่ชัดไม่นานนักผิวน้ำในหนองเริ่มกระเพื่อมอีกครั้งคลื่นเล็กๆแผ่ออกมาอย่างช้าๆไม่รุนแรงแต่มั่นคงพญานาคสองตนค่อยๆโผล่ขึ้นมาอีกครั้งลอยคออยู่กลางหนองดวงตานั้นยังคงอ่อนโยนเช่นเดิมเด็กชายมองลงไปหัวใจเต้นแรงทั้งดีใจและหวาดกลัวเสียงของพญานาคตัวเมียดังขึ้นในหัวใจอีกครั้งว่าลูกเอ๋ยฟังพ่อแม่ให้ดีจากนี้ไปพ่อแม่ไม่อาจอยู่กับเจ้าในโลกมนุษย์ได้อีกเด็กชายสายหน้าร้องไห้จนเสียงแหบผมไม่อยากอยู่คนเดียวขออยู่กับพ่อแม่เถอะพญานาคตัวเมียหลับตาลงน้ำตาใสไหลออกจากดวงตาหยดลงผิวน้ำกลายเป็นประกายระยิบแล้วกล่าวต่อว่าโลกของเราไม่ใช่ที่ของเจ้าเจ้าต้องมีชีวิตของตนเองพญานาคตัวผู้กล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นอีกว่าแต่จงจำไว้ให้ดีหนองน้ำแห่งนี้คือบ้านของพ่อและแม่หากวันใดเจ้าเติบโตและพบความลำบากถูกคนเอาเปรียบหรือใกล้สิ้นหวังก็จงกลับมาที่นี่เรียกชื่อพ่อและแม่แล้วพวกเราจะช่วยเจ้าเท่าที่กรรมจะอนุญาตเด็กชายพนมมือทั้งน้ำตาลูกจะจำไว้ลูกจะไม่ลืมพญานาคทั้งสองมองลูกเป็นครั้งสุดท้ายสายตานั้นเต็มไปด้วยรักและคำลาที่ไม่มีวันหวนคืนแล้วร่างใหญ่ก็จมหายไปอีกครั้งเหลือเพียงหนองน้ำเงียบงันและเด็กชายตัวเล็กที่ต้องเรียนรู้โลกเพียงลำพังหลังจากวันนั้นเด็กชายต้องออกเดินทางเพียงลำพังเขาหันกลับมามองหนองน้ำอีกครั้งก่อนจะก้มกราบพื้นน้ำด้วยน้ำตาราวกับกราบพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้ายเขาเดินออกจากป่าลึกใช้แรงกายที่เหลืออยู่และคำสัญญาที่ฝังแน่นในหัวใจเป็นพลังนำทางหลายวันต่อมาเด็กชายได้พบชาวบ้านกลุ่มหนึ่งพวกเขาสงสารจึงรับไปเลี้ยงให้ข้าวให้น้ำให้ที่พักพิงแต่ชีวิตใหม่เริ่มต้นอย่างยากลำบากเขาต้องทำงานหนักหาฟืนแบกน้ำเลี้ยงวัวเพื่อแลกข้าวเพียงมื้อเดียวบางคืนเมื่อเหนื่อยล้าจนแทบขาดใจเขามักฝันเห็นหนองน้ำฝันเห็นเงานาคใหญ่ที่มองเขาด้วยสายตาอ่อนโยนการเวลาเดือนปีผ่านไปเด็กชายเติบโตเป็นชายหนุ่มร่างกายแข็งแรงจิตใจซื่อสัตย์ไม่คดโกงใครเพราะเขาจำคำสอนของพ่อแม่ได้เสมอว่าอย่าโลภในสิ่งที่ไม่ใช่ของเราเพราะความโลภนำมาซึ่งผลกรรมแต่โลกมนุษย์ไม่เคยปราณีผู้ซื่อเมื่อเขาโตขึ้นผู้ที่เคยให้ที่ชุกหัวนอนก็จากไปเขาถูกผู้คนบางกลุ่มเอาเปรียบใช้งานหนักไม่แบ่งค่าตอบแทนตามที่สัญญาเขาอาศัยอยู่กับชาวบ้านทำงานหนักไม่เลือกงานแบกข้าวขุดดินหาฟืนเลี้ยงวัวไม่เคยปริปากบ่นความซื่อสัตย์ของเขาในระยะแรกทำให้ผู้คนเอ็นดูเรียกใช้ด้วยถ้อยคำอ่อนหวานแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเอ็นดูค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความเคยชินงานที่ควรแบ่งกันคำกลับตกอยู่กับเขามากขึ้นค่าตอบแทนที่เคยให้เริ่มลดลงทีละน้อยเจ้าหนุ่มนี่ไม่เคยโต้เถียงใช้ง่ายดี
คำพูดเช่นนี้เริ่มดังขึ้นโดยที่เขาไม่ได้ยินแต่ผลของมันกลับตกอยู่บนบ่าของเขาเต็มๆเขายังคงซื่อสัตย์ยังคงทำงานเต็มกำลังเพราะเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีวันหนึ่งในฤดูฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันลำห้วยจากป่าไหลหลากสะพานไม้เก่าหน้าหมู่บ้านถูกน้ำซัดจนแตกขาดบางส่วนขบวนเกวียนของพ่อเศรษฐีซึ่งเดินทางกลับจากเมืองใหญ่ติดค้างอยู่ริมลำห้วยในนั้นมีหญิงสาวผู้เป็นบุตรนั่งมาด้วยเมื่อเกวียนกำลังจะข้ามน้ำกระแสน้ำเชี่ยวกรากทำให้ล้อเกวียนลื่นถลายหญิงสาวพลัดตกลงไปในน้ำเสียงร้องดังลั่นผู้คนแตกตื่นแต่ไม่มีใครกล้าลงช่วยเพราะน้ำเชี่ยวแรงชายหนุ่มที่กำลังหาปลาอยู่ใกล้ๆนั้นได้ยินพอดีเขาไม่ลังเลกระโจนลงน้ำทันทีกระแสน้ำพัดแรงแต่เขาอาศัยแรงกายและความชำนาญว่ายฝ่าคลื่นน้ำคว้าตัวหญิงสาวไว้ได้แล้วพานางขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยหญิงสาวตัวสั่นเปียกปอนแต่ปลอดภัยพ่อเศรษฐีรีบเข้ามามองชายหนุ่มตั้งแต่หัวจรดเท้าเห็นเพียงเสื้อผ้าขาดเก่าและเท้าเปื้อนโคลนและพูดออกมาว่าขอบใจเจ้าเอานี่ไปเป็นรางวัลเขายื่นถุงเงินให้แต่ชายหนุ่มสายหน้าแล้วตอบว่าข้าไม่ได้ช่วยเพราะหวังเงินแค่ไม่อยากเห็นคนจมน้ำตายคำพูดนั้นทำให้หญิงสาวเงยหน้ามองดวงตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจตั้งแต่วินาทีนั้นนางเริ่มมองเห็นคุณค่าของชายที่ไม่มีทรัพย์แต่มีหัวใจที่งดงามหลังเหตุการณ์นั้นหญิงสาวมักออกมาทำบุญช่วยชาวบ้านและบังเอิญพบชายหนุ่มกำลังทำงานอยู่เสมอเขาไม่เคยประจบไม่เคยอวดตนพูดน้อยแต่จริงใจความผูกพันค่อยๆก่อตัวจากความเมตตาเป็นความเคารพและแปลเปลี่ยนเป็นความสงสารอย่างเงียบงันแต่ความจริงใจของชายหนุ่มกลับทำให้นางรู้สึกอบอุ่นแตกต่างจากชายหนุ่มผู้มีทรัพย์ที่เอาแต่โอ้อวดฐานะถึงสองพบกันบ่อยขึ้นพูดคุยเรื่องชีวิตเรื่องความฝันความรักค่อยๆก่อตัวอย่างเงียบๆแต่โลกไม่เคยปล่อยให้ความรักเรียบง่ายเสียงนินทาเริ่มดังขึ้นในหมู่บ้านชายยากจนไม่เจียมตัวนางสูงสักเกินเอื้อมแค่คนรับจ้างจะคิดปีนขึ้นเรือนเศรษฐีได้อย่างไรชายหนุ่มได้ยินแต่ไม่โต้ตอบเพียงก้มหน้าทำงานรักษาหัวใจให้ซื่อตรงในขณะเดียวกันชายหนุ่มมากหน้าหลายตาทั้งลูกพ่อค้าลูกขหบดีต่างเข้ามาหมายปองหญิงสาวพร้อมทรัพย์สินเงินทองและคำสัญญาลมๆแล้งๆในที่สุดวันหนึ่งพ่อเศรษฐีก็ประกาศก้องว่าผู้ใดจะมาสู่ขอลูกสาวข้าต้องมีสินสอดเงินทอง1 ไหวัวควายม้าอย่างละ100และมีบ้านที่ดินนากว้างใหญ่คำประกาศนั้นเหมือนกำแพงสูงกั้นชายหนุ่มยากจนออกจากความฝันไม่นานชายหนุ่มจากแดนไกลขนทรัพย์สินมหาศาลมาถวายเป็นสินสอดพ่อเศรษฐีประกาศต่อภายใน7 วันหากผู้ใดให้มากกว่าผู้นั้นจะได้ลูกสาวข้าไปครองชายหนุ่มที่ยากจนไม่มีอะไรเลยนอกจากเสื้อผ้าบนกายและหัวใจที่ซื่อสัตย์หญิงสาวเองก็ไม่อาจช่วยอะไรได้นางน้ำตาไหลอย่างไร้หนทางคืนแล้วคืนเล่าหญิงสาวนั่งมองแสงจันทร์จากหน้าต่างเรือนใหญ่หัวใจหนักอึ้งคำประกาศของบิดาดังก้องอยู่ในใจทรัพย์สินสินสอดฐานะสิ่งเหล่านั้นไม่เคยอยู่ในหัวของนางเลยนางนึกถึงชายหนุ่มยากจนผู้พูดน้อยแต่ทุกคำจริงผู้ไม่มีเงินทองแต่ไม่เคยดูถูกใครเมื่อครบกำหนดวันขบวนสินสอดจากแดนไกลตั้งตระหง่านทองเงินวัวควายม้าเรียงรายราวกับภูเขาเสียงผู้คนชื่นชมดังทั่วแต่หัวใจหญิงสาวกลับว่างเปล่าคืนนั้นเองหญิงสาวตัดสินใจนางเก็บเพียงเสื้อผ้าจำเป็นและเครื่องประดับเล็กน้อย
มิใช่เพราะต้องการทรัพย์แต่เพื่อไม่ให้ใครสงสัยจนเกินไปนางแอบออกจากเรือนไปยังที่นัดหมายชายหนุ่มยากจนยืนรออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เมื่อเห็นนางดวงตาเขาสั่นไหวทั้งดีใจและหวาดหวั่นเจ้าคิดดีแล้วหรือเขาถามนางเสียงเบาหญิงสาวพยักหน้าแล้วตอบช้าๆว่าข้าไม่อาจแต่งงานกับคนที่ข้าไม่รักได้ต่อให้มีทองคำทั้งแผ่นดินหากหัวใจว่างเปล่าชีวิตก็ไร้ค่าชายหนุ่มไม่พูดอะไรเพียงก้มลงพนมมือขอบคุณชะตาและให้สัญญาในใจว่าจะปกป้องนางด้วยชีวิตทั้งสองออกเดินทางยามค่ำไม่ใช้ถนนใหญ่มุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกที่มีเพียงดวงดาวเป็นพยานแม้ทางจะมืดแม้เสียงสัตว์ป่าจะดังรอบด้านแต่มือของทั้งสองจับกันแน่นไม่ปล่อยเมื่อรุ่งสางพวกเขามาถึงป่าที่เงียบสงบมีหนองน้ำอยู่เบื้องหน้าน้ำใสนิ่งราวกับรอคอยใครบางคนชายหนุ่มมองหนองน้ำหัวใจสั่นความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาชัดเจนแล้วกล่าวต่อนางว่าที่นี่แหละบ้านของพ่อแม่ข้าเขาหวังเพียงข้ามคืนเดียวให้ได้พักให้พ้นสายตาผู้คนแต่ชะตากรรมไม่เคยปล่อยให้ความรักหนีได้ไกลได้รุ่งเช้ายังไม่ทันสว่างดีเสียงฝีเท้าม้าก็ดังกระหึ่มป่าลึกฝุ่นดินฟุ้งกระจายทำลายความสงบของหนองน้ำที่เคยนิ่งงันพ่อเศรษฐีพร้อมบริวารจำนวนมากตามรอยการหลบหนีมาจนถึงริมหนองใบหน้าเต็มไปด้วยโทสะและความอับอายต่อหน้าผู้คนหญิงสาวตกใจรีบหลบอยู่หลังชายหนุ่มที่มือสั่นแต่สายตายังมั่นคงพ่อเศรษฐีชี้นิ้วใส่ชายหนุ่มยากจนเสียงดังลั่นป่าว่าแกมันไม่มีชาติตระกูลไม่มีทรัพย์สมบัติกล้าดียังไงถึงลักพาลูกสาวข้าชายหนุ่มก้าวออกมาข้างหน้าแม้หัวใจจะเต้นแรงแต่หลังยังตรงเขาก้มลงพนมมืออย่างสุภาพข้าไม่ได้ลักพานางมาเพราะสมัครใจข้ามีเพียงความรักและความซื่อสัตย์แก่นางเสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นจากบริวารพ่อเศรษฐีแค่นเสียงความรักมันกินไม่ได้ถ้าอยากได้ลูกสาวข้าก็จงนำสินสอดมาให้มากกว่าชายต่างแดนเงินทอง1 ไหวัวควายม้าอย่างละ100บ้านที่นากว้างใหญ่ชายหนุ่มก้มหน้าเขารู้ดีว่าตนไม่มีสิ่งใดเลยหญิงสาวร้องไห้ก้าวออกมาแล้วพูดเบาๆกับพ่อว่าท่านพ่อเจ้าคะลูกไม่ต้องการทรัพย์ไม่ต้องการสิ่งใดลูกต้องการชีวิตที่มีความรักที่แท้จริงแต่พ่อเศรษฐีกลับสะบัดมือนางออกหุบปากเจ้าจะทำให้ตระกูลอับอายไม่ได้แล้วเขาหันกลับมาที่ชายหนุ่มน้ำเสียงเย็นชาดังขึ้นอีกถ้าแกไม่มีก็จงปล่อยลูกสาวข้าแล้วกลับไปเป็นข้ารับใช้ข้าตลอดชีวิตเพื่อชดใช้ความผิดบริวารหลายคนเริ่มขยับตัวเตรียมเข้าจับทั้งสองชายหนุ่มรู้ว่าหนทางได้ปิดลงแล้วเขาค่อยๆซุดเข่าลงก้มศีรษะจรดพื้นน้ำตาหยดลงบนดินแล้วกล่าวออกมาว่าข้าขอเพียงอย่างเดียวก่อนจะถูกนำตัวไปพ่อเศรษฐีขมวดคิ้วว่ามาชายหนุ่มเงยหน้าเสียงสั่นแต่ชัดเจนข้าขอพบหน้าพ่อแม่อีกสักครั้งก่อนที่ชีวิตนี้จะไม่มีโอกาสพ่อเศรษฐีหัวเราะเยาะพ่อแม่แกตายไปนานแล้วไม่ใช่หรือชายหนุ่มไม่ตอบเขาค่อยๆลุกขึ้นเดินไปยังขอบหนองน้ำหัวใจเต้นแรงราวจะระเบิดหญิงสาวร้องเรียกชื่อเขาแต่เขาเพียงยิ้มให้รอยยิ้มสงบจากนั้นเขาก็พนมมือก้มลงใกล้ผิวน้ำแล้วเอ่ยเสียงแผ่วว่าท่านพ่อท่านแม่หากลูกยังเป็นลูกของท่านขอให้ลูกได้พบหน้าท่านอีกสักครั้งผิวน้ำที่เคยสงบเริ่มสั่นไหวเป็นวงกว้างลมพัดแรงขึ้นต้นไม้รอบหนองไหวเอ็นบริวารเริ่มแตกตื่นม้าสะดุ้งส่งเสียงร้องลั่นทันใดนั้นเงาร่างมหึมา2 ร่างก็ค่อยๆโผล่ขึ้นจากหนองน้ำเกล็ดมันวาวดวงตาเรืองแสงพญานาค2 ตนปรากฏต่อหน้าผู้คนเสียงกรีดร้องดังระงมหลายคนล้มลงกับพื้นด้วยความกลัวแล้วพญานาคผู้เป็นบิดาเงยศีรษะสูงกล่าวด้วยเสียงก้องป่าว่าพวกเรามีชาติตระกูลมีทรัพย์สินเงินทองดังที่เจ้าปรารถนาทุกประการ
เสียงลมรอบหนองน้ำสงบลงแต่ความเงียบกลับหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิมพญานาคสองตนลอยคออยู่เหนือผิวน้ำเกล็ดสะท้อนแสงอรุณเป็นประกายดวงตาเรืองรองด้วยอำนาจที่ไม่มีผู้ใดกล้าสบตรงๆพ่อเศรษฐีและบริวารต่างถอยหลังกรูดหลายคนสุดเข่าลงด้วยความหวาดกลัวไม่กล้าเอ่ยคำใดพญานาคผู้เป็นบิดากล่าวต่อด้วยเสียงก้องแต่นิ่งและมั่นคงลูกชายของเรามิใช่คนไร้ชาติตระกูลเขาเป็นผู้สืบสายเลือดแห่งพญานาคผู้เฝ้าผืนน้ำป่าเขาและความยุติธรรมพญานาคผู้เป็นมารดาเลื้อยขึ้นมาใกล้ดวงตาอ่อนโยนมองลูกชายและหญิงสาวพร้อมทั้งกล่าวว่าทรัพย์สินเงินทองที่มนุษย์ใช้วัดค่าเป็นเพียงสิ่งสมมุติแต่ความซื่อสัตย์ต่างหากคือสมบัติที่ไม่มีวันสูญพ่อเศรษฐีสุดเข่าลงเหงื่อแตกพลักเสียงสั่นว่าข้าไม่รู้มาก่อนโปรดเมตตาด้วยเถิดพญานาคผู้เป็นบิดาทอดสายตามองไม่โกรธไม่ยินดีเพียงสงบเราไม่ได้มาเพื่อข่มขู่หรือเอาคืนแต่เมื่อเจ้าตั้งเงื่อนไขด้วยทรัพย์สินเราก็จะตอบเจ้าด้วยสิ่งที่เจ้าเรียกร้องผิวน้ำสั่นสะเทือนฝูงบริวารตกตะลึงเมื่อหีบทองเงินแก้วแหวนโผล่ขึ้นจากหนองน้ำเรียงรายเป็นแนวยาววัวควายม้าปรากฏขึ้นริมป่าจำนวนมากมายจนผู้คนไม่อาจนับได้พื้นดินรอบหนองเขียวชอุ่มขึ้นราวกับได้รับพรพญานาคกล่าวชัดถ้อยว่านี่คือสินสอดมากกว่าที่เจ้ากำหนดแต่เราจะไม่บังคับความรักต้องเกิดจากหัวใจมิใช่ความโลภหญิงสาวก้าวออกมาพนมมือน้ำตาไหลแต่ดวงตาแน่วแน่ลูกขอเลือกหัวใจมิใช่ทรัพย์สินชายหนุ่มยากจนซึ่งบัดนี้ไม่มีใครกล้าเรียกเช่นนั้นเขายังคงคุกเข่ากราบพ่อแม่พญานาคน้ำตาอาบแก้มพอเศรษฐีก้มศีรษะต่ำความหยิ่งพยองมาลายสิ้นเขาเริ่มเข้าใจว่าค่าของคนไม่อาจวัดด้วยทรัพย์สินใดๆสายหมอกยามเช้าลอยอ้อยอิงเหนือหนองน้ำราวกับฟังคำตัดสินของมนุษย์และอมนุษย์พร้อมกันพญานาคทั้งสองยังคงลอยนิ่งมิได้เร่งเร้ามิได้บังคับเพราะรู้ดีว่ารักแท้ต้องเกิดจากหัวใจว่าจะเลือกสิ่งที่โหยหาหรือสิ่งที่ตามหาพ่อเศรษฐีเงยหน้าขึ้นช้าๆแววตาอ่อนแรงลงจากชายผู้เคยถือทรัพย์เป็นใหญ่เหลือเพียงบิดาผู้หวั่นกลัวจะสูญเสียลูกเอ๋ยหากเจ้าต้องลำบากพ่อจะทนได้หรือไม่หญิงสาวกุมมือชายหนุ่มแน่นน้ำตาแต่เสียงมั่นคงพร้อมทั้งตอบพ่อช้าๆว่าหากได้อยู่กับผู้ที่รักต่อให้ลำบากลูกก็ไม่หวั่นกลัวแต่หากต้องอยู่กับผู้ที่ไม่ได้รักแล้วต่อให้มีทองทั้งแผ่นดินลูกก็จะพบแต่ความทุกข์คำพูดนั้นเหมือนมีดบางแต่คมกรีดหัวใจผู้เป็นพ่อชายหนุ่มก้มลงพนมมือกล่าวด้วยความเคารพว่าข้าจะดูแลนางด้วยชีวิตมิใช่ด้วยทรัพย์หากวันใดข้าทรยศขอให้ฟ้าดินลงโทษพญานาคผู้เป็นบิดาพยักหน้าเบาๆแววตาภาคภูมินี่คือคำสาบานของผู้มีศักดิ์ศรีมิใช่คำโอ้อวดพญานาคผู้เป็นมารดากล่าวเสริมด้วยเสียงอ่อนความซื่อสัตย์คือมรดกที่เรามอบให้ลูกมิใช่เกล็ดมิใช่อำนาจพ่อเศรษฐีถอนหายใจยาวเหมือนปลดภาระที่แบกมาทั้งชีวิตเขาก้มลงกราบพญานาคทั้งน้ำตากล่าวขึ้นว่าข้าขอคืนอิสรภาพให้แก่ลูกและขอรับชายผู้นี้เป็นบุตรเขยด้วยใจเสียงผู้คนรอบหนองฮือฮาแต่ไม่มีใครคัดค้านเพราะทุกคนได้เห็นแล้วว่าทรัพย์ไม่อาจซื้อหัวใจได้พญานาคทั้งสองค่อยๆเลื้อยถอยลงสู่หนองน้ำก่อนหายไปทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนคำสุดท้ายว่าจงจำไว้ความรักที่ตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์จะไม่จมหายไปกับกาลเวลาการเวลาผ่านไปหลังงานแต่งแห่งสองภพหมู่บ้านรอบหนองน้ำเจริญรุ่งเรืองน้ำไม่เคยขาดน้ำไม่เคยแล้ง
ผู้คนกล่าวขานว่าเป็นเพราะพญานาคคุ้มครองชายหนุ่มกับหญิงสาวครองเรือนอย่างเรียบง่ายเขายังคงซื่อสัตย์ไม่ลืมว่าตนเคยเป็นใครนางยังคงอ่อนโยนช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากนับแต่นั้นมาผู้คนเชื่อว่าความรักที่ตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์จะยืนยาวกว่าทรัพย์สินใดๆ